ขอความร่วมมือไปยังญาติมิตรอย่าขึ้นไปส่งบนขบวนรถเป็นอันขาดเพราะท่านอาจติดไปกับขบวนรถได้ส่งญาติมิตรของท่านส่งเพียงแค่ด้านล่างครับชานชลาทานที่3ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าจอดเทียบครับชานชลาที่3ขบวนรถชานเมือง313กรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชีกำลังเข้าจอดเทียบครับก่อนที่ใช้การโดยสารให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยไม่วิ่งหรือเดินตามขบวนรถเป็นอันขาดพลาดพลังขึ้นมาอาจได้รับอันตรายได้ครับโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชลาทานที่3ในขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมือง